ของเราอะประกอบไปด้วยน้ำ 70% แล้วสมองของเราอะ 85% ดังนั้นเวลาที่เราพูดอะร่างกายและเซลล์ในร่างกายของเราอะจะปฏิบัติตามทันทีความจริงแล้วบางทีสิ่งสำคัญมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของภาษาแต่สิ่งที่สำคัญคือเจตนาหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกที่มันใส่ลงไปคำพูดสร้างคนคำพูดเปลี่ยนคนอะไรพวกนี้มันจริงหมดเพราะนี่มันคือไม้กายสิทธิ์มันคือพลังงานอย่างหนึ่งเซลล์ทอล์กนี่สำคัญยังไงเซลล์ทอล์กพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการ manifest ในชีวิตคุณโดยที่คุณไม่ได้รู้ตัวพอรู้แบบนี้เราจะไม่อยากว่าคนอื่นไม่อยากไปติคนอื่นพอคุณไปว่าไปติคนอื่นเซลล์ในร่างกายของเราสมองของเราอะรับรู้คำนั้นเหมือนกันมันทำร้ายตัวเราเองด้วยต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bobby Percy Podcast นะคะและนี่คือ Podcast ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของพลังงานพลังจักรวาลแล้วก็เรื่องราวของจิตวิญญาณค่ะถ้าวันนี้เราบอกทุกคนว่าเราทุกคนล้วนเกิดมาพร้อมไม้กายสิทธิ์คุณจะเชื่อไหมคะ EP ที่เราจะมาคุยกันถึงวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของการที่เราทุกคนค่ะเกิดมาแล้วมีของที่วิเศษมากๆติดตัวมาเลยตั้งแต่เกิดนั่นก็คือไม้กายสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องถามก่อนเลยว่าคำว่าไม้กายสิทธิ์ที่พูดถึงอันนี้หมายถึงอะไรถ้าเป็นยุคโบราณนะคะสมัยก่อนเลยเขาจะถือว่าคือถังหรือคือลิ้นของเราแต่ว่าถ้าในหนังสือหลายๆเล่มเขาจะพูดด้วยว่ามันรวมถึงความคิดและการตั้งใจในเมื่ออันนี้จะเป็น EP ที่เป็น Special Edition อยู่นะใน7เดือน7ของเรานะคะอันนี้เราคิดว่าจะเป็น EP ที่สามารถอยากจะให้ทุกคนนำไปประยุกต์ใช้แล้วตั้งใจว่าจะให้เกิดผลจริงๆเพราะสิ่งที่แนนบอกไปเพราะเรามีสิ่งนี้มาตั้งแต่เกิดจะพูดก่อนเลยไม่ต้องมีเงินไม่ใช่คอนเนคชันไม่ใช่ยีนไม่ใช่การศึกษาไม่ใช่ภาษาเกิดมาเนี่ยก็จะมีสิ่งนี้แหละมันคือความเท่าเทียมด้วยก็คือลิ้นหรือว่าคำพูดนั่นเองใช่ค่ะคือคำพูดและความคิดและการตั้งใจดีของเราทีนี้เนี่ยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าแล้วทำไมคำพูดเนี้ยมันถึงเปรียบเหมือนไม้กายสิทธิ์เพราะว่าคำพูดมันคือ vibration อย่างหนึ่งมันคือสิ่งที่เราพูดออกไปมันคือความถี่และการสั่นสะเทือนมันคือความหมายเคยเป็นไหมเวลาเราฟังเพลงอะไรแล้วเราร้องเพลงตามนั้นไปด้วยเคยเป็นบางทีเศร้าตามเพลงนะหรือบางเพลงรู้สึกฟังแล้วมันปลุกใจมันฮึกเหิมเหมือนเพลงอะไรคะที่เราชอบฟัง The Believer ใช่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเกิดมาฉันเป็น The Believer นะฟังเสร็จปุ๊บจะรู้สึกว่ามันฮึกเหิมขึ้นมาทันทีดังนั้นคำพูดเวลาเราพูดสมองเราได้ยินอีกครั้งหนึ่งจิตเราก็ได้ยินอีกครั้งหนึ่งมันเป็นการ affirmation ไปด้วยในตัวด้วยแล้วมันคือการเสกค่ะคำพูดเนี่ยเหมือนเรามีไม้กายสิทธิ์เหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยเธอเปรียบเทียบอย่างนั้นพูดอะไรออกไปมันก็มักจะเป็นสิ่งนั้นถูกไหมใช่อย่างถ้าในสุภาษิตของคนไทยหรือบางทีหลายๆปรัชญาก็จะพูดใช่ไหมล่ะว่าพูดดีเป็นสีแก่ปากใช่ถูกต้องใช่ไหมพูดมากปากจะเว้นเอาไว้ได้ยินมาพ่อแม่ชอบพูดว่าพูดให้ดีพูดดีเป็นสีแก่ปากอีกอันหนึ่งอย่างที่เราเคยพูดกันไปนะคะว่าร่างกายของเราประกอบไปด้วยน้ำ 70% แล้วสมองของเรา85% ดังนั้นเวลาที่เราพูดโหเธอร่างกายและเซลล์ในร่างกายของเราจะปฏิบัติตามทันทีเลยนะสิ่งเนี้ยคือเรื่องเนี้ยเคยได้ยินมาเหมือนกันแล้วก็เหมือนกับว่ามีนักวิจัยท่านหนึ่งชาวญี่ปุ่นเขาก็เคยมีการทำวิจัยเรื่องนี้ไปด้วยนะเกี่ยวกับคำพูดที่มีผลต่อน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณอิโมโตะเนี่ยก็คือเป็นนักเขียนและนักวิจัยชาวญี่ปุ่นที่แกมีชื่อเสียงมาจากแนวคิดที่ว่าคำพูดความคิดหรือว่า intention หรือว่าความตั้งใจพวกเนี้ยมันสามารถแสดงออกมาผ่านน้ำได้ใช่คือแกเป็นคนที่ทำการทดลองนี้แล้วมีชื่อเสียงมากแล้วหลังๆมาเนี้ยมีหลายๆคนที่ก็ออกมายอมรับนะเพราะว่ารูปแบบน้ำที่เปลี่ยนไปตามคำพูดและความตั้งใจของเราและตามความคิดของเราสิ่งเดียวที่นักวิทยาศาสตร์จะเชื่อคืออะไรคะเธอต้องไปส่องกล้องจุลทรรศน์ใช่ก็คือเขาเนี่ยทำการทดลองโดยการที่
ใส่คำพูดลงไปในน้ำจะมีคำพูดที่เป็นในทางบวกเช่นความรัก I love you หรือว่าแบบขอบคุณใช่ความที่เป็นไปในทางที่ดีมีความหมายที่ดีหรือมีความตั้งใจที่ดีใช่แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นน้ำที่มีแต่คำพูดลบความเกลียดชังคำหยาบคายคำด่าหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเอาน้ำ2อันเนี้ยไปแช่แข็งใช่แล้วก็เอามาส่องผลึกใช่แล้วสิ่งที่ค้นพบก็คือโน้ตไว้นิดนึงว่าอาจจะยังไม่ได้รับการแบบว่ายอมรับในทางวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นแต่ว่ามีชื่อเสียงมากในทางจิตวิญญาณหรือว่าคนที่สนใจการพัฒนาตนเองก็คือผลึกที่ออกมาเนี่ยหลายๆคนที่ฟังช่องหรือตอนนี้อาจจะพอเคยเห็นได้ยินเรื่องราวบทความนี้มาบ้างว่าผลึกมันสวยมากคำพูดที่เป็นในทางที่ดีเป็นในทางบวกคำขอบคุณความรักอะไรอย่างเงี้ยผลึกสมดุลสมมาตรแต่ว่าพอเป็นคำพูดที่เป็นในทางเกลียดชังหรือคำพูดในทางลบหรือทางที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยผลึกก็คือบิดเบี้ยวแล้วก็ไม่สมบูรณ์ใช่แล้วอันเนี้ยเขากำลังจะบอกอะไรเรากำลังจะบอกว่าเราพูดอะไรกับร่างกายเราและสมองของเราเราจะเป็นเหมือนผลึกอันนั้นเลยคือเขากำลังจะสะท้อนกลับมาว่าเธอเห็นไหมว่าถ้าเธอพูดกับตัวเองด้วยความรักและการเป็นบวกนะแล้วให้กำลังใจตัวเองเนี่ยเซลล์ในร่างกายของเธอมันจะปฏิบัติตามแล้วอันเนี้ยมันลิงก์กับอีกอันหนึ่งคือถ้าเธอเชื่อว่าร่างกายเธอรักษาตัวเองได้เหมือนพลาเซโบด้วยนะเรื่องเนี้ยก็จะกลับมาอีกว่าดังนั้นน่ะทุกอย่างมันจะอยู่ที่เราและว่าเราพูดยังไงคิดยังไงและมีความตั้งใจยังไงบ้างแล้วคุณอิโมโตะท่านเนี้ยนะคะแกยังแบบว่าลองไปทำด้วยว่าฉันน่ะอยากจะพูดคำว่าสมมติอย่างที่แนนบอก I love you เป็นคนละภาษาน้ำจะเข้าใจไหมคือแกก็มีความแบบเฮ้ยอยากรู้เหมือนกันลองไปพูดเป็นภาษาต่างๆทั่วโลกเลยนะปรากฏน้ำเข้าใจเธอรูปแบบออกมาเหมือนกันพอเป็นคำด่าสมมตินะคำหยาบคำสบถอะไรอย่างเงี้ยคนละภาษาเหมือนกันน้ำก็เข้าใจความจริงแล้วบางทีสิ่งสำคัญมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของภาษาว่าเป็นภาษาอะไรใช่แต่สิ่งที่สำคัญคือเจตนาหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกที่มันใส่ลงไปเลยแล้วรู้เปล่าว่าตอนแรกแกก็ไม่เชื่อแกเลยมีการทดลองอีกอันหนึ่งก็คือว่าให้คนคนนั้นน่ะไปมองที่น้ำนะมองอันเนี้ยแล้วใส่ความตั้งใจดีหรือใส่คำด่าลงไปปรากฏว่าน้ำออกมารูปแบบตามนั้นเลยค่ะคือไม่ต้องพูดด้วยหรอใช่ไม่ต้องพูดเลยมันแปลกไหมนี่มันคือเราเลยบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือไม้กายสิทธิ์มากคือมันจะเป็นไปได้ยังไงว่าการส่งผ่านความคิดของเราพลังงานน้ำสามารถรับรู้ได้เรานึกถึงเวลาแบบมีน้ำมนต์แล้วเราอธิษฐานเหมือนถือน้ำมนต์แล้วแบบนึกในใจอธิษฐานขอพรอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นคล้ายๆกันก็ได้นะพูดอันนี้ใช่เลยคือจะบอกว่าเนี่ยคุณอิโมโตะแล้วก็มีหลายๆคนด้วยนะคะไม่ใช่แค่อิโมโตะนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบาทหลวงหรือว่ามีแบบพระหรือมีใครแบบเนี้ยเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าน้ำมนต์ที่เราแบบเพลหรือเราสวดมนต์ลงไปจะมีความวิเศษกว่าน้ำปกติหรือเปล่าก็มีการเหมือนเอาน้ำคลองเธอเอาน้ำแบบเหมือนน้ำสกปรกเลยนะไม่ได้ผ่านฟิลเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไปเพลค่ะไปสวดมนต์ไปสวดมนต์ทำพิธีใช่แล้วปรากฏว่าน้ำอันนั้นนะคะคุณผลึกออกมาสวยเลยอันนี้กำลังจะบอกว่าดังนั้นถ้าเราเกิดมาในครอบครัวที่เราคิดว่าไม่สมบูรณ์เราคิดว่าไม่ฉลาดเราคิดว่าเราไม่ดีพอถ้าเราลองเปรียบเทียบนะเราอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนน้ำคลองอันนั้นหรือเปล่าบางทีเราสึกว่าเราโทษตัวเองนะแต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยขึ้นแสดงว่าคุณสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้สิถ้าคุณพูดแบบถูกต้องเราเคยทำนะหลายๆคนลองทำดูก็ได้มันก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งว่าบางทีเช้าตื่นขึ้นมาก่อนที่เราจะดื่มน้ำอธิษฐานหรือว่าเราแบบใส่ intention หรือแบบความตั้งใจหรืออะไรของเราลงไปวันเนี้ยแล้วเราก็กินเข้าไปคือบางทีพวกนี้มันก็เหมือน placebo นะว่ามันก็เหมือนกับรู้สึกดีเหมือนเราได้พลังงานที่ดีแล้วคือน้ำแก้วนี้เป็นน้ำที่แบบที่ดีเหมือนเป็นน้ำมนต์เห็นไหมคะอันนี้ก็ไม่ต้องใช้เงินอีกคือฉันจะบอกว่าพวกเราเกิดมาพร้อมไม้กายสิทธิ์คือคำพูดและความคิดของเราแล้วเวลาที่เราไปพูดว่าร้ายคนอื่นนะคืออันเนี้ยจริงๆแล้วการพูดว่าร้ายคนอื่นมันก็ทำให้อย่างที่บอกนะพวกเราเป็นน้ำทำให้เขาเป็นยังไงคะท้อแท้ในชีวิตคือบางคนบอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเราไม่รู้เราจะช่วยคนอื่นยังไงให้กำลังใจคนอื่นยังไงการพูดดีๆกับคนอื่นถือว่าคุณก็กำลัง
ให้ทานอยู่เหมือนกัน อืม ถือว่าคุณกำลังช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อยู่เหมือนกัน อืม การพูดดีๆ การให้กำลังใจคนอื่นน่ะทำให้เซลล์ของคุณนะ อันนี้เขาก็มีบททดสอบแล้วเหมือนกันว่า และทำให้เซลล์ของคนคนนั้นนะเธอ อยู่ๆก็เปลี่ยนไปจากเครื่องรับ เขามีแบบว่าเครื่องรับรู้อะไรอย่างเงี้ยเขามีการทดลองหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการส่งความตั้งใจดีหรือคำพูด ถ้าสมมติว่าเธอพูดไม่ดีกับคนอื่นน่ะ เธอรู้ไหมว่าคนที่เจ็บอะมันไม่ใช่คนที่เราว่าเขา อืม ผลปรากฏว่าสิ่งที่เธอพูดอันนั้นน่ะ มันมีผลกระทบต่อร่างกายเซลล์ของเราค่ะ 100% เลย โอ้โฮ ดังนั้นถ้าเราไปว่าคนอื่น เราไม่ชอบคนอื่น เราไปแช่งคนอื่นเนี่ยคุณคิดว่าเขาเจ็บเหรอ? เข้าตัวหมด เข้าตัวหมดเลยค่ะ กลายเป็นว่าคุณไม่ชอบเขา สมมุตินะคุณเกลียดเขา คุณโกรธเขาอะ แต่คุณก็ยอมนะ ที่จะทำลายร่างกายและจิตใจตัวเอง โดยการที่ไปว่าคนคนนั้นเขาเสีย หลายๆคนก็ไม่รู้เรื่องนี้ ก็ชอบบ่นชอบว่าคนอื่น แต่อันนี้จะบอกแล้ววันนี้ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้อยู่ คุณจะต้องรู้ได้แล้วค่ะว่า ต่อให้คุณไม่ชอบเขาอะ แต่คุณก็ถ้าพูดกันแบบเพื่อนๆกันน่ะ แต่แกก็รักเขานะ แกยอมให้พลังงานและความรู้สึกดี ความสุขกายสุขใจของแกอะ แกเอาไปให้เขาด้วยเลย อืม แล้วสิ่งที่แกได้รับคืออะไรล่ะ? ก็คือคำพูดลบๆ ผลลบๆ อันนั้นน่ะกลับมาที่ตัวเราอีกค่ะ จริง มันก็คือ law of mirror อะ มันก็คือกฎกระจกนั่นแหละ ใช่ มันคือคุณพูดยังไงอะคุณได้แบบนั้นเลย แล้วเรื่องเนี้ยหนังสือหลาย ๆ เล่มจะพูดว่า คุณต้องพูดถึงคนอื่นในแบบที่อยากให้เขาอะพูดถึงคุณ เออ อืม จริง ๆ ๆ คือก่อนที่เราจะคิดว่าทำไมคนนี้พูดกับเราอะนะ อย่างที่บอกบางทีมันอาจจะเป็น reflection ของเขา มันคือผลสะท้อนความคิดของเขา แต่การตอบโต้ของเราอะ เข้าใจไหม? คือยังไง? คืออย่างวันเนี้ย คำพูดที่เราอยากให้หลีกเลี่ยงเลยนะ คือคำว่าอะไรรู้เปล่า? เกลียด อืม มันจะมีคำไหนไหม? ที่แทนคำว่าเกลียด อืม สมมุติฉันเกลียดสิ่งนี้อยู่ ฉันจะพูดได้ไหมว่า ฉันชอบสิ่งนี้มากกว่าสิ่งนั้น ก็คือเราไปโฟกัสในสิ่งที่เราชอบ แทนที่เราจะไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่ชอบ ใช่ แทนที่จะไปบอกว่าเราเกลียดคำเนี้ย แล้วคำพวกเนี้ยมันเป็นคำที่อย่างที่บอกไงคะคุณ พอคุณพูดคำนี้ปุ๊บ ร่างกายคุณน่ะ เขาคิดว่าคุณเกลียดตัวเองด้วย ใช่ เพราะเวลาที่เราโฟกัสอะไรอะ คือเราก็จะมองเห็นแต่สิ่งนั้นด้วยไง ใช่ แล้วตอนเนี้ยคำพูดอะ คำพูดสร้างคน คำพูดเปลี่ยนคน อะไรพวกเนี้ยมันจริงหมด เพราะนี่มันคือไม้กายสิทธิ์ มันคือพลังงานอย่างหนึ่ง ดังนั้นเรื่องที่สำคัญที่เราทำทุกวันแล้วไม่มีใครรู้คืออะไรคะ? self talk self talk นี่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแพร่หลายมากในวงการของคนที่ชอบพัฒนาตนเอง หรือว่าทางจิตวิญญาณของเรา self talk นี่สำคัญยังไง? สำคัญมาก เพราะมันคือเสียงในหัวของเรา ใช่ ทุกวันนี้เราจะได้ยินคำว่า แพ้เสียงในหัว แล้ว self talk เนี่ยส่วนใหญ่เราทำคนเดียว เราทำกลางคืนก่อนนอน หรือส่วนใหญ่เวลาเราเจอเรื่องอะไรที่เราไม่สบายใจอะ เราจะไปนั่งแหละครุ่นคิด แล้ว self talk พวกเนี้ย มันจะเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการ manifest ในชีวิตคุณ โดยที่คุณไม่ได้รู้ตัว คือสมมุติฉันใช้ชีวิตกับเธออย่างเงี้ย เราเจอกัน สมมุติเราแฮงเอาต์กัน กินข้าวกัน พวกเราเจอกัน เฮ้ย ทุกคนดูมีความสุขดี แต่มันจะมีไหมที่เรากลับไปบ้านก่อนนอน หรือตื่นเช้ามา หรือระหว่างวัน แล้วเรา self talk อะไรที่คนอื่นไม่รู้อะเธอ การ self talk เนี่ย ความจริงมันไม่จำเป็นที่จะต้องพูดออกมา ถูกไหม? บางทีมันอาจจะเป็นความคิดของเราที่คิดกับตัวเอง ใช่ แล้ว self talk ที่มีผลลบนะสำหรับเราคืออะไรรู้เปล่า? เหมือนเวลาเราทำผิด แล้วเรารู้สึกเสียใจ แล้วเราก็รู้สึกว่าโทษตัวเอง คือฉันจะบอกว่าการที่เราทำผิด แล้วเรารู้สึกผิดเนี่ย มันคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่คุณจะต้องรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำผิดอะ มันได้แบบเป็นบทเรียนอะไรให้คุณบ้าง คือการที่เอาแต่โทษตัวเองไปอะ คือมันไม่มีประโยชน์ไง มันไม่มีประโยชน์ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือบางคนน่ะพูดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อะ มันจะเอาอะไรรู้ไหม? มันจะเอาเรื่องเดิมๆ ที่เคยเกิดขึ้นแล้ว 10 ปีอะ กลับมาอีกเธอ ก็คือกลายเป็นว่าเหตุการณ์ก็วนกลับมาซ้ำอีก ใช่ คือคนส่วนใหญ่เวลา self talk อะ โดยเฉพาะเรื่องที่มันเป็น negative เรื่องที่เราทำผิดพลาด หรือว่าเรื่องที่เราไม่สมหวัง หรือเรื่องที่เราทำแล้วมันล้มเหลวอะ คนส่วนใหญ่อะมักจะเอาเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี้ยกลับไปโยงกับอดีตอีก แล้วก็เอามา self talk อีก เข้าใจเปล่า? คือเหมือนแบบว่าฉันคิดเองเอง เธอเคยเป็นไหมล่ะ? คิดเองว่า ฉันผิดไปจริง ๆ ด้วย ฉันไม่ดีพอ พอนั่งกันไปสักพักหนึ่งแล้ว นั่งไปเรื่อยๆ เข้าใจเปล่า? บางคนอาจจะแบบ ดริงก์ไปด้วย ฉันจิบไวน์ไปด้วยแล้วกัน ฉันดูหนังเศร้าไปด้วยเลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งพอ เฮ้ย เมื่อ 5 ปีที่แล้วเรื่องนี้ก็เกิดว่ะ จริงด้วยว่ะ ฉันก็ว่า ฉันมันเป็นคนแบบนี้จริง ๆ อะ
มันเป็นกรรม ไม่แล้วย้อนกลับอีกอุ๊ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเฮ้ยเรื่องนี้ก็คล้ายๆกันเลยเนี่ยคือ self talk ในแบบที่ทำให้คุณน่ะออกจาก loop และวงโคจรเนี่ยไม่ได้แล้วเราทำกันโดยที่เราอะไม่รู้ตัวหมายถึงว่าต่อให้คุณ affirmation นะต่อให้คุณคิดว่าคุณอยาก manifest อยากเสกอะไรอะแต่ self talk ของคุณน่ะมันเป็นแบบเนี้ยทุกวันใช่คือ self talk เนี่ยคือความจริงแล้วเนี่ยถ้าพูดให้มันดีๆนะคือถ้าเรา self talk กับเราดีๆนะความจริงเราสามารถเขียนโปรแกรมใหม่ให้ชีวิตเราได้เลยนะใช่คือ self talk อะคุณสามารถหลอกสมองและจิตของคุณได้โดยการใช้ self talk เพราะนี่คือไม้กายสิทธิ์แต่บางคนบอกว่าไม่เอาฉันไม่อยากทำมันดูเหมือนการโกหกมันดูเหมือนการเป็นหลอกตัวเองสมมุติว่าฉันเป็นคนที่สุขภาพดีแต่ว่าตอนนี้ฉันป่วยอยู่สมมุตินะฉันเป็นคนที่มีเงินเหลือกินเหลือใช้โอ๊ยแต่ดูซิตอนนี้ดูดิดูบิลดิโหยังผ่อนไม่หมดเลยคือความจริง self talk เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันคือการหลอกตัวเองหรือเปล่ามันคือการหลอกตัวเองถ้าคุณคิดแบบนั้นถ้าคุณคิดว่ามันคือการหลอกตัวเองมันก็คือการหลอกตัวเองค่ะสิ่งที่คุณคิดมันคือสิ่งที่มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ถ้าคุณเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ว่าไม่ใช่อันเนี้ยคือการสร้างตัวตนใหม่ของฉันโดยการใช้คำพูดและจิตของฉันเองเป็นยังไงคะเปลี่ยนไหมแค่เธอฟังเธอก็รู้สึกดีขึ้นไหมจากที่หลอกตัวเองอุ๊ยฉันหลอกตัวเองรู้สึกผิดคือมันคือการที่เราพูดออกไปโดยที่เราต้องเชื่อในสิ่งนั้นด้วยอะใช่แล้วเชื่อว่ามันเกิดขึ้นแล้วเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงการหลอกตัวเองบางทีเหมือนเราพูดออกไปอะแต่ลึกๆในใจเราอะเราไม่เชื่อไงแล้วเราก็ปฏิเสธความจริงด้วยแต่พูดออกไปนะฉันสุขภาพดีแต่ลึกๆในใจอะเราปฏิเสธมันว่าแม่งเป็นไปไม่ได้หรอกพูดไปงั้นแหละอะไรอย่างงี้ก็ถึงบอกไงว่าถ้าคุณคิดแบบนั้นปุ๊บแล้วคุณพูดแบบนั้นปุ๊บอะทุกอย่างมันก็ไม่เกิดผลแต่ถ้าคุณ self talk ดีๆแล้วคนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จอะเธอเขาจะมี self talk ที่ดีมากเพราะว่าอย่างที่บอกนะความล้มเหลวความผิดพลาดทุกคนมีหมดมันไม่มีใครหรอกที่แบบว่าเพอร์เฟกต์ทุกอย่างคุณตอน10 ปีที่แล้วอะกับคุณในตอนนี้มันก็คือคนละคนกันในทางกลับกันเพื่อนของคุณครอบครัวของคุณหรือคนที่คุณรู้จักอะ10 ปีที่แล้วเขาเป็นแบบไหนไม่แน่ว่าตอนนี้เขาก็อาจจะเปลี่ยนตัวเองไปแล้วก็ได้การที่คุณไปพูดหรือไปว่าใครหรือไปซ้ำเติมใครแบบนั้นน่ะมันกำลังสะท้อนอยู่ว่าจริงๆแล้วอะข้างในคุณกำลังรู้สึกขาดอยู่แล้วอย่างที่เคยพูดว่าสมองกับจิตใจของเราอะเขาแยกไม่ออกว่าอันนี้คือปัจจุบันหรืออดีตถ้าคุณไม่ยอมเขาเรียกว่าอะไรอะ let go อดีตไปซะแล้วสร้างตัวตนใหม่โดยการใช้คำพูดและ self talk ใหม่อะตัวตนเดิมของคุณมันจะกัดกินมันจะเหมือนแบบกัดกินทั้งหัวใจของคุณและกับผู้อื่นด้วยนะแล้วฉันรู้เลยเธอบางคนน่ะเปลี่ยนตัวเองไม่ได้พอเลยรู้เปล่าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วเมื่อคืนนี้นอนคิดไปแล้วนะฉันอยากจะเปลี่ยนตัวเองตื่นขึ้นมาปุ๊บเจอคนในครอบครัวเจอคนรักเจอเพื่อนพูดว่าอะไรคะฉันว่าแกเปลี่ยนไม่ได้หรอกแล้วคุณจะทำไงเวลาคุณเจอคนแบบนี้คุณต้องมา self talk ให้เก่งๆแล้วนี่ไงเพราะตอนนี้ในเมื่อไม่มีใครเชื่อคุณแต่คุณต้องเชื่อตัวเองแล้วคุณก็ทำให้เขาเห็นเลยว่าคุณเปลี่ยนได้เพราะในทางกลับกันถ้าคุณเป็นคนรอบข้างอยู่แล้วใครบางคนเดินมาหาคุณน่ะสมมุตินะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมืออะคุณจะพูดยังไงกับเขาดีที่สามารถช่วยเขาให้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้คุณจะพูดไหมว่าฉันว่าแกเปลี่ยนไม่ได้หรอกแกเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่เกิดอะจริงหรือเธอจะพูดใหม่ว่าเฮ้ยจริงเหรอเธอจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เหรอเฮ้ยฉันเชื่อว่าเธอทำได้ใช่มันก็ต้องเจอคนที่เป็นแบบว่าพลังงานเดียวกันอะเนาะแต่อย่างที่บอกไงว่าตอนเนี้ยเราอะสามารถเป็นได้เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ให้ได้คือให้กำลังใจเพราะในเมื่อเรารู้ว่านี่มันคือไม้กายสิทธิ์สิ่งที่คุณพูดมันคือพลังงานแล้วคุณรู้เปล่าว่าเขาไปเอาเครื่องไปวัดอย่างที่บอกก่อนหน้าเนี้ยคนที่ได้รับคำพูดดีๆให้กำลังใจอะเซลล์ในร่างกายเขาอะรีแอ็กต์คนละแบบเลยกับการโดนว่ากับการโดนด่าหมายถึงว่าตอนนี้พอเรามีลูกมีหลานของเราอะเราก็ไม่ได้อยากจะไปที่เธอเคยพูดอะว่าถ้าเธอไปพูดว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดื้อใช่คือเหมือนกับว่าหลายๆคนน่ะเวลาที่เลี้ยงลูกอะเขาจะชอบพูดใส่ลูกตัวเองว่าแกมันไม่เก่งอะทำไมไม่ฉลาดทำไมขี้เกียจทำไมเป็นเด็กดื้ออย่างเงี้ยมันเหมือนคำพูดเราอะไปสแตมป์อะไปประทับสิ่งนั้นให้กับเด็กคนนั้นมันคือ identity แล้วสำหรับเราอะเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วอะเราต้องระวังคำพูดให้มากขึ้นคำที่มันเป็น identity มีคำว่าอะไรบ้างคือเป็นคืออยู่คือคำว่าคือเนาะคือเหมือน is am are เงี้ย identity คือถ้าคุณบอกว่าเด็กคนนี้เป็นคนดื้อ
เหมือนที่เราเคยแบบโดนกันมาสมัยก่อนใช่ไหมเราอาจจะเคยบอกว่าเธอเป็นคนไม่ฉลาดเลยอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็นคนไม่ได้เก่งเท่าคนอื่นใช่แล้วคุณก็รู้ใช่ไหมว่าพอคำพวกนั้นน่ะมันทำให้เราโตขึ้นมาแล้วบางทีเรามี inner child และมีความไม่มั่นใจว่าฉันจะเป็นคนอื่นได้หรอเพราะฉันน่ะถูกสแตมป์แล้วไงตรงหน้าผากมาคือหลายตั้งแต่คนเด็กน่ะโดนพ่อแม่พูดตั้งแต่เด็กว่าทำไมเป็นเด็กดื้ออย่างงี้ทำไมแกโง่ขนาดนี้เนี่ยอย่างเงี้ยโดนสแตมป์กันมาประทับตากันมาแล้วมันผ่านรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นแต่เรื่องเนี้ยไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะเพราะเรื่องนี้อาจจะยังไม่ได้มีการแบบเข้าใจปะมีคนมาศึกษาจริงๆจังว่าจริงๆคำพูดของเรามันคือไม้กายสิทธิ์แล้วคำพูดของเรามันสามารถสร้างคนและเปลี่ยนชีวิตคนได้และสามารถทำลายคนได้เหมือนกันถูกต้องเพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยเวลาที่เราจะพูดอะไรออกไปอะคืออยากให้มันเป็นพลังงานที่ดีคือเป็นพลังงานที่ดีต่อผู้ฟังและเป็นพลังงานที่ดีอะต่อตัวเราเองด้วยถูกต้องค่ะแล้วพอรู้แบบเนี้ยเราจะไม่อยากว่าคนอื่นไม่อยากไปติคนอื่นเพราะอย่างที่บอกว่าพอคุณไปว่าไปติคนอื่นเซลล์ในร่างกายของเราสมองของเราอะรับรู้คำนั้นเหมือนกันมันทำร้ายตัวเราเองด้วยแล้วบางคนบอกว่าทำไมเสกไม่ได้อยู่ทำไมชีวิตไม่เปลี่ยนทำไมดึงดูดเดิมๆคุณ self talk แบบไหนเรื่องเนี้ยคุณมันมีผลหมดเลยมันคือ inner work อีกแล้วพอจะวนกลับมาคือว่าเรื่องเนี้ยคุณต้องทำเองต่อให้มันไม่ใช้เงินน่ะแต่มันใช้ความพยายามและการทำแบบสม่ำเสมอของตัวคุณค่ะถูกต้องเรื่องเนี้ยไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะว่าเราเคยได้ยินมาว่าหลายๆที่เขามีแบบเปิดคอร์สสอนการพูดโดยเฉพาะเลยนะการพูดในที่นี้ไม่ใช่ว่าแบบพูดในที่ประชุมใช่ไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แต่เป็นการพูดแบบself talk เนี่ยแหละใช่แล้วก็เป็นการพูดแบบ transformational คือแบบเหมือนใช้ไม้กายสิทธิ์พูดยังไงให้เปลี่ยนชีวิตคุณแล้วก็มี Secret Society นะคะของคุณแบบเควินทรูโดเขาเนี่ยพูดเลยว่ามันจะมีกลุ่มลับค่ะองค์กรลับองค์กรหนึ่งซึ่งเขาว่าถูกชักชวนไปเข้าตอนเด็กๆและในองค์กรเนี้ยจะมีแบบบิลเลนแนร์หมดคือคนรวยระดับแบบว่าหมื่นล้านพันล้านอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เคยเชื่อเลยว่าคำพูดอะมันจะสำคัญขนาดไหนทำไมถึงขั้นจะต้องมาตั้งองค์กรลับในการสอนคำพูดแล้วคอร์สที่เขาไปเข้าอะเธอวันๆไม่ต้องทำอะไรพูดอย่างเดียวเป็นเวลา2 ปีคอร์สเนี่ยนะคอร์สนี้การพูดเนี่ยนะพูดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดจะเสกไม่ต้อง visualization เลยพูดอย่างเดียว2 ปีแล้วถ้าพูดผิดสมมติวันนี้เธอมาแล้วแบบเราคุยอะไรกันแล้วอาจารย์เห็นว่าเธอพูดผิดจะ correct ใหม่ตลอดเวลาคือเขาอยากจะทำให้มันเป็น auto pilot คือพูดง่ายๆคือไม่ต้องใช้สมองคิดอะว่าจะพูดอะไรคือต้องออกมาจากไขสันหลังให้ได้อะการพูดในทางที่ดีแบบเนี้ยแล้วมันคือการฝึกไงคุณเห็นอย่างที่บอกว่าถ้าคุณเจอสถานการณ์เนี้ยบางทีเราจะสะบัดแล้วป่ะบางทีเราจะเริ่มหรือจะบ่นหรือจะแบบแต่ทีนี้อย่างที่บอกอะสมมติเราไม่พูดคำว่าเกลียดนะเราจะพูดยังไงดีแบบอ๋อไม่หรอกฉันชอบทำอันนี้มากกว่าหรือบางคนบอกว่าฉันสมมตินะอุ๊ยตอนนี้ฉันเป็นคนที่มีหนี้อยู่ฉันจะเป็นคนรวยมันดูห่างไกลมันจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยองค์กรนี้เขาก็จะบอกว่าให้ใช้คำว่ากำลังแบบ I'm going to be เพื่อให้รู้สึกว่ามันเฮ้ยเข้าใจปะเหมือนว่าทุกอย่างมันกำลัง working out ตอนนี้จักรวาลกำลังแบบจัดสรรให้ฉันอยู่แล้วมันดูแบบไม่ได้หลอกตัวเองมากไงจากเป็นหนี้เป็นรวยเป็นล้านอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อคือตอนเนี้ยฉันกำลังเข้าใจปะฉันกำลังเข้าสู่เข้าใจการเรียนรู้แบบใหม่ที่กำลังนำเงินล้านมาให้ฉันคือใช้คำว่ากำลังอย่างบางคนกำลังเจ็บป่วยอยู่นะคะก็อาจจะบอกว่าร่างกายของฉันกำลังเยียวยาตัวเองอยู่เขาบอกว่าให้เอาคำนี้มาเพื่อปิดช่องว่างระหว่างตัวตนเก่าและตัวตนใหม่อุ๊ยอันนี้น่าสนใจมากทุกคนค่ะใครฟังอยู่เอาไปใช้ได้อยู่ๆพูดว่าฉันสบายดีแล้วเนี่ยมันอาจจะรู้สึกแบบขัดอยู่ในใจลึกๆให้เปลี่ยนเป็นคำว่ากำลังแล้วอันเนี้ย2 ปีค่ะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยเหมือนรายการที่เราดูรายการญี่ปุ่นที่อะไรนะสอนหุงข้าวคุณหุงข้าวอย่างเดียวให้ดีให้ได้เหมือนเกาหลีที่เขาเดบิวต์กันอะแล้วก็ฝึกเต้นกันอยู่อย่างนั้นนะ2 ปีดังนั้นเฮ้ยแสดงว่าอันเนี้ยทำไมเราถึงเปรียบเทียบว่าเป็นไม้กายสิทธิ์แสดงว่ามันเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆแสดงว่าถ้าคุณเอาจริงเอาจังนะกับเรื่องนี้กับการใช้คำพูดแบบจริงจังอะเรื่องนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้หมายถึงว่าเวลาคุณพูดอะจักรวาลทุกอย่างมันคือคอมมานด์มันคือการสั่งมันคือการบอกในเซลล์ของคุณในการดึงดูดสิ่งใหม่ๆของคุณดังนั้นคำพูดต่อจากนี้เป็นต้นไปก็จะต้องเป็นยังไงคะ
ระมัดระวังในการพูดออกมาแล้วเวลาที่คุณอารมณ์ไม่ดีการไม่พูดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเซฟพลังงานของเราอยู่เหมือนกันด้วยเรื่องนี้จริงเลย จริงคือเวลาเหมือนบางทีเราแบบทะเลาะกับคนในบ้านหรือว่าคนใกล้ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเถียงไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่คุณเสกคุณขอนะแล้วคุณบ่นหรือคุณเพลอะไรเงี้ยจากคลื่นที่มันเป็นคลื่นขาดแคลนหมายถึงว่าอะไรบ้างอารมณ์โกรธอารมณ์น้อยเนื้อต่ำใจอารมณ์ที่แบบว่าอิจฉาอารมณ์อยากแก้แค้นพวกเนี้ยคุณไม่พูดดีกว่าคือหรือบางทีถ้าเรากำลังอยู่ในอารมณ์นั้นน่ะอย่าเพิ่งทำอะไรหรืออย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรก็จะดีกว่าใช่เพราะว่าคำพูดอะที่คุณเปล่งออกมามันจะแปลเปลี่ยนไปเป็นพลังงานแล้วถ้าคุณรักตัวเองจริงๆในวันนี้อะคุณจะต้องรู้และมีสติก่อนที่จะพูดเพราะเรื่องนี้คุณเป็นคนควบคุมทุกอย่างในเมื่อเรามาสายนี้เราจะรู้ว่าเราคือผู้สร้างชีวิตของเราเองที่เราเคยพูดกันเอาไว้ในหลาย EP คำพูดนี่มันก็ออกจากเราดังนั้นต่อจากนี้ถ้าคุณไม่รับผิดชอบกับคำพูดของคุณมันก็จะมีผลตามมาเหมือนกันแล้วเรื่องนี้เราจะโทษใครไม่ได้แล้วค่ะ EP วันนี้ค่อนข้างดีมากๆอีก1 EP เป็นแบบถือว่าเป็นสเปเชียลในเดือนกรกฎาคมนี้ให้ทุกคนนะคะคือตั้งแต่เริ่มแรกที่เราทำ edition นี้มาก็คือค่อนข้างจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างลึกซึ้งแต่ว่าวันนี้เป็นเนื้อหาที่ทุกคนที่ได้ฟังเนี่ยเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยเพราะเรารู้สึกว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆในเรื่องของคำพูดคือเริ่มจากอันนี้ก่อนได้เลยค่ะทุกคนคะบางทีแล้วเนี่ยไม้กายสิทธิ์เราอาจจะไม่ต้องไปหาจากพ่อมดคนไหนหรือว่าไปหาของวิเศษอะไรเลยมันอยู่ที่ตัวเราเองค่ะว่าเราตัดสินใจที่จะใช้ไม้กายสิทธิ์ที่เรามีมาตั้งแต่เกิดเนี่ยไปในทางที่ดีหรือว่าไปในทางที่ไม่ดีกันแน่ถ้าทุกคนชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง Bobby Percy ของเราค่ะคนละ1ไลค์คนละ1คอมเมนต์หรือว่าส่ง Super Thanks มาให้เราได้เลยขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนคอมมิวนิตีของเราในช่องนี้ด้วยค่ะแล้ววันนี้เรา2คนต้องไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากรอติดตามได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ